IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มานำเสนอวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ Wi-Fi สวิตช์ผนัง TUYA ที่ใช้กับแอป Smart Life นะครับเป็นกรณีที่คุณจำเป็นจะต้องค่อม C เนื่องจากว่าไม่มีสาย N มาที่เต้าสวิตช์นะครับถ้ามีสาย N คุณอาจจะใช้ทั้ง Sonos ก็ได้หรือ TUYA ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่อยู่คอนโดใหม่ๆที่เขาไม่เดินสาย N ลงมาด้านล่างเนี่ยมันทำไม่ได้สาย N มันอยู่บนฝ้านะครับจำเป็นจะต้องใช้วิธีคล่อม C อย่างเดียวสมมุติว่าผมยังไม่คล่อมนะผมไม่อยากถอดออกนะครับเอาเป็นง่ายๆให้พอสังเขปให้พอเข้าใจได้นะครับตอนนี้สมมติว่ายังไม่มี C จริงๆแล้วการใส่ C หรือไม่ใส่ C จะไม่มีผลกับสวิตช์ป๊อกแป๊กแบบนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้ถอดออกนะครับผมจะมีวงจรเสมือนสำหรับห้องคอนโดหรือเป็นห้องขนาดเล็กอพาร์ตเมนต์นะครับจะมีเบรกเกอร์อยู่จริงๆเบรกเกอร์ตรงนี้เขาจะเป็นตู้แล้วเขาจะมีเบรกเกอร์ที่เป็นลูกเซอร์กิตย่อยๆนะครับจะเห็นว่ามีหลายอันแต่ผมเนี่ยสมมติเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมก็จะต่อไฟมาจากสายเมนมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับซึ่งปกติแล้วเบรกเกอร์ตัวเนี้ยก็ทำหน้าที่คุมระบบในอพาร์ตเมนต์อีกทีหรือในห้องคอนโดอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นระบบของไฟฟ้าอาจจะเป็นระบบของตู้เย็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับก็ผมสมมุติมา1ส่วนนะครับผมจะเปิดตรงนี้หลายๆคอนโดจะเห็นว่าเบรกเกอร์1ตัวเขาคุมระบบไฟเพดานทั้งหมดแบบนี้ก็ได้หรือคุมระบบปลั๊กที่เอาไว้เสียบทั้งหมดก็ได้นะครับผมสมมุติว่าเป็นควบคุมระบบไฟเพดานก็แล้วกันจะพอเข้าใจง่ายนะครับแล้วผมเปิดปกติแล้วเขาจะเดินไฟมาทั้งหมดถ้าลองถอดเต้าสวิตช์ที่มี2ช่องแบบนี้นะครับ2สวิตช์แบบนี้นะคุณจะเห็น3เส้นถ้าเป็นคอนโดสมัยใหม่นะครับเส้นหนึ่งอาจจะมาใหญ่หน่อยหรือเล็กก็ได้เพราะว่าไฟมันไม่ได้กินกระแสเยอะอาจจะมาสายเท่ากันออกเท่ากันก็ได้หรือมาสายหนึ่งใหญ่สุดแล้วก็ออก2เส้นเล็กก็ได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีทั้ง1สวิตช์แล้วก็2สวิตช์คลิปนี้มานำเสนอ2สวิตช์เพื่อให้เห็นภาพว่าจะค่อมซีตรงไหนต่อยังไงลองไล่สายดูนะครับคุณจะเห็นว่าไฟออกมาเป็นสายแดงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสาย L หรือสายลายนะครับแล้วไฟออก2เส้นไปหาหลอดไฟผมสมมุติว่าหลอดไฟใหญ่เนี่ยเป็นสวิตช์ที่1หลอดไฟเล็กเป็นสวิตช์ที่2นะครับเวลาที่เราเปิดไฟหลอดไฟใหญ่ติดให้คุณมองว่าไฟเหมือนกระแสน้ำครับเข้ามาจากไฟของการไฟฟ้าวิ่งผ่านเบรกเกอร์เข้ามาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่สายนี้อิเล็กตรอนวิ่งผ่านมาเหมือนกระแสน้ำแล้วก็เข้าผ่านสวิตช์ตัวที่1นะครับเราเปิดปุ๊บอิเล็กตรอนวิ่งผ่านมาแล้วออกมาหาเส้นนี้นะครับแล้วก็เข้าไปสมมุติว่าตอนนี้ยังไม่มี C เขาก็จะวิ่งผ่านสายแดงเข้าไปหาหลอดไฟแล้วออกมาผ่านสายสีดำผ่านเส้นนี้นะครับผ่านเส้นนี้ที่กดอยู่แล้วก็กลับการไฟฟ้านั่นเองนี่คือเขาทำงานได้เพราะว่าอิเล็กตรอนวิ่งให้นะครับวิ่งผ่านมาถึงหลอดไฟเอาอิเล็กตรอนเอากระแสไปใช้แล้วก็เปล่งแสงออกมานี่คือหลักการทำงานของไฟฟ้านะครับคราวนี้เช่นเดียวกันพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยสายเส้นเดียวตรงเนี้ยครับที่เห็นเข้ามา1เส้นออกไปหาหลอดไฟจุดที่1เขาก็พ่วงมาให้สวิตช์ที่2ด้วยนะครับแล้วก็ต่อออกไปใช้งานออกมาเส้นนี้เส้นโค้งด้านหลังนี่นะครับออกมาหาหลอดไฟหลอดเล็กแล้วก็กลับย้อนกลับมาทางเส้นสีดำไปหาการไฟฟ้าเช่นเดียวกันก็จะมี2สวิตช์ทำงานโดยพ่วงกันนะครับพ่วงไฟเข้าที่สาย L เส้นนี้พ่วงอยู่ข้างในเราจะเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นสวิตช์ Wi-Fi นะครับในการเปลี่ยนสวิตช์ Wi-Fi ก็เริ่มง่ายๆเลยครับมาทำตามไปด้วยกันนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงลองดูไปเรื่อยๆทำไปพร้อมๆกันก็ได้หรือดูหลายๆรอบก็ได้นะครับคุณจะเห็นสวิตช์ป๊อกแป๊กอยู่แบบนี้นะครับให้คุณปลดเบรกเกอร์ก่อนนะแล้วเช็คดูมีไฟหรือเปล่านะครับผมเช็คตรงนี้โอเคไม่มีไฟแล้วหลังจากนั้นเราจะเช็คอีกรอบหนึ่งในนี้การถอดตรงเนี้ยเป็นการเตรียมตัวแล้วครับถอดเบ้าสวิตช์แล้วนะครับงัดแล้วก็ถอดออกมามือใหม่ก็ทำได้ทำไปด้วยกันเลยครับผมตั้งใจทำคลิป YouTube มาเพื่อที่จะแนะนำสอนการต่อไฟการเปลี่ยนเองนะครับเซฟค่าใช้จ่ายได้พอคุณถอดมาเนี่ยคุณจะเห็นเป็นลักษณะนี้ผมทำมันจะตึงๆนิดนึงนะครับก็มาดูด้วยกันนี่นะครับคว่ำแบบนี้เลยก็แล้วกันคุณจะเห็นว่าสายไฟเส้นนี้นะครับเป็นสาย L ที่วิ่งเข้ามาจะเป็นสีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่คุณลองทดสอบดูก่อนว่ามันใช่สาย L ไหมนะครับโดยถอดสาย L ออกมาก่อนครับจิ้มลงไปเลยนี่วิธีจิ้มนะครับจิ้มลงไปตรงๆนะครับแล้วก็ถอดออกมา1เส้น
นะครับพยายามอย่าแตะทองแดงนะเรายังไม่มั่นใจพอออกมาแล้วก็เช็คดูนิดนึงโอเคไม่มีไฟเช็คชัวร์ว่าเป็นสาย L หรือเปล่านะครับขึ้นเบรกเกอร์ปั๊บไฟติดสีส้มแล้วก็ค่อยๆมาเช็คอีกทีหนึ่งดูไฟที่ไขควงครับแดงนะครับอันตรายนะต้องระวังด้วยวางครับค่อยๆปลดเบรกเกอร์ลงเช็คใหม่โอเคไม่มีแล้วนะครับปลอดภัยวางไว้ตรงนี้มาดูครับสวิตช์ที่1 L1 กับ L สลับกันได้นะครับไม่มีปัญหานะพอถึงเวลาคุณจะใส่ปุ่มที่1กับปุ่มที่2สลับกันมันก็ไม่ผิดแต่มันจะดูงงๆบางทีอาจจะไม่ชอบก็สลับกลับนะครับเสียบจิ้มเข้าไปเลยแล้วก็ถอดออกนะครับทำมาร์กไว้ด้วยนะแต่ผมเนี่ยจำได้ไล่สายเอาก็ได้เพราะว่ามันใกล้ๆเองแต่คุณเนี่ยอาจจะต้องหาเทปกาวมาติดหรือทำมาร์กเอาไว้นะครับโอเคสังเกตดูนะครับสวิตช์2ตัวมันมีการพ่วงกันเนี่ยไฟจะเข้ามาตรงนี้แล้วก็พ่วงเป็นท่ออิเล็กตรอนเข้ามาตรงนี้ท่อน้ำนี่แหละครับเข้ามาแล้วก็ไฟออกนะครับมันจะเหมือนกับว่าเข้ามาพ่วงกันแล้วก็ออกด้านล่างไปหาหลอด2ชุดซึ่งแต่ละชุดจะมีต่อพ่วงกันอีกก็ได้ชุดที่1ของสวิตช์ที่1มีหลายหลอดก็ได้นะครับเป็นต่อขนานหมดเลยบางทีสวิตช์ที่2ต่อกับหลอดไฟที่เป็นหลอดกลมก็ได้หลอดยาวก็ได้อีก2หลอด4หลอดทำได้หมดครับทุกหลอดขนานกันนะครับหมายความว่าเวลาที่คุณจะค่อม C เนี่ยคุณค่อมแค่หลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งของสายไฟที่ต่อกับ L1 แค่นั้นสวิตช์1ตัวของทูย่าใช้ C แค่ตัวเดียวนะครับมาดูต่อกันเลยตัวนี้ผมได้สายมาแล้วนะครับทุกเส้นไม่มีไฟเช็คไม่มีไฟครับโอเคมาเปลี่ยนเป็นสวิตช์ Wi-Fi ครับผมมีสวิตช์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับแล้ววิธีติดตั้งทำยังไงเราก็มาติดตั้งด้วยการแกะครับเพราะว่าเราต้องขันน็อตตรงนี้นะครับให้คุณเสียบไขควงเข้าไปแล้วก็งัดด้ามไปทางข้างหน้านะครับข้างหน้าของสวิตช์นะงัดเสียบเข้าไปจนสุดก่อนงัดเนี่ยครับงัดแบบมั่นใจมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับโอเคไม่ต้องถอดหน้ากากออกมานะเพราะว่าด้านหลังเดี๋ยวเขาจะหลุดนะครับถ้าบางทีตัวเนี้ยมันหลุดคุณก็ใส่เข้าไปนะครับถ้ามันหลุดก็ไม่เป็นไรคุณก็ใส่เข้าไปได้นะครับใส่เข้าไปตรงๆนี่แหละไม่เป็นไรสังเกตจากขั้วน็อตให้มันตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับคราวนี้พอมาไล่สายโอเคไฟมานะครับเส้นนี้ไฟมาเส้นสีแดงจากไฟเมนมาแล้วเป็นสาย L คุณก็ต้องเข้าพอร์ต L มานะครับบางทีจะงงนิดนึงเพราะว่าสายมันสั้นนะโอเคประมาณนี้แหละผมก็ต่อให้ดูประมาณนี้เข้า L นะครับ L ก็คือเส้นนี้โอเคผมจะต่อให้เห็นภาพคร่าวๆนี่นะครับนี่คือสาย L แนะนำว่าใช้ไขควงที่เป็นแบบแฉกจะง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้น่าจะเข้าใจเห็นภาพชัดสาย L นะครับโอเคนี่นะนั่นแล้วคราวนี้ผมต้องการให้หลอดใหญ่เป็นสวิตช์ที่1นะครับไล่สายมาโอเคนี่ให้เป็น L1 ผมก็ต่อกับช่อง L1 ตรงนี้นะครับขวาสุดนี้นะ L1 นะครับโอเคแล้วหลอดเล็กล่ะหลอดเล็กตรงนี้หลอดนี้ไล่สายมาเป็นเส้นนี้ต่อเข้ากับ L2 ครับถือว่าใช้สายที่มาในท่อในเต้าสวิตช์ได้ครบแล้วนี่นะครับพร้อมในการติดตั้งคุณจะคว่ำหรือจะหงายก็ได้นะครับแต่ระวังหัวน็อตตัวนี้ด้วยถ้าเกิดคอนโดของคุณเป็นเต้ารับที่ฝังผนังเนี่ยมันเป็นเหล็กคุณหาเทปกาวมาแปะด้วยนะครับหาเทปที่เป็นเทปพันสายไฟแปะพันนี่แหละครับเพราะว่าบางทีขั้วมันไปชนกับเต้ารับที่เป็นเหล็กบางทีมีจริงครับเต้าเหล็กเฉยเลยนะครับอันตรายมากนะครับคุณจะคว่ำจะหงายก็ได้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณจะคว่ำคุณก็วางแบบนี้ได้เลยบางทีมันก็จะเห็นสลับกัน1กับ2อะไรพวกเนี้ยคุณก็โอเคแหละบางทีสัญลักษณ์ Wi-Fi ก็จะเห็นกลับด้านหรือคุณจะต่อให้ถูกต้องครับคุณก็หมุน
นี่นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับคุณก็จะได้สัญลักษณ์ Wi-Fi อยู่ทางขวาโอเคเนี่ยครับพอใส่เข้าไปมันก็จะได้แบบนี้เช็คนิดนึงว่าข้างในหลุดไหมส่องดูด้วยนะครับโอเคถ้าแน่นๆอยู่ก็ได้นะโอเคละเสร็จแล้วนะครับช้าๆหลังจากนั้นขันน็อตให้เรียบร้อยครับขันน็อตตัวนี้กลับเข้าไปนี่คือเสร็จแล้วนะครับช้าๆระวังไปโดนไฟของ Wi-Fi ด้วยนะตรงนี้จะมีไฟ Wi-Fi นะครับตอนหมุนไขควงหมุนอย่างมั่นใจช้าๆไม่ต้องหนักแน่นมากนะครับถ้าแน่นมากมีโอกาสจะทำให้พวกเกลียวของน็อตหวานได้นะแล้วก็ถ้าแน่นมากเนี่ยตัวโครงของตัวเนี้ยแล้วก็แผ่นวงจรมันจะโค้งมากเกินไปบางทีแตะไม่โดนก็มีนะครับบางคนขันแน่นมากๆขันพอดีมือนะครับโอเคเสร็จแล้วหลังจากนั้นที่ผมบอกว่าสมมุติว่าตอนนั้นยังไม่มี C คราวนี้เรามาค่อม C ครับการค่อม C จะต้องค่อม C หลอดใหญ่นะครับปกติแล้วหลอดใหญ่จะมี2ขั้วนะครับขั้วบวกกับขั้วลบหรือสายสีแดงกับสายสีดำนั่นแหละปกติถ้าเป็นหลอดไฟของ220โวลต์ที่เป็นไฟบ้านจะไม่มีขั้วอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับก็ให้เข้าใจว่าเขาจะต้องมี2เส้นคุณก็เอา C เนี่ย2ขามาคล่อมลงไปเลยนะครับคล่อมก็คือคล่อมขั้ว2ขาเหมือนจะช็อตกันแต่ด้วยความเป็น C คาปาซิเตอร์เขาไม่ช็อตเขาจะปล่อยให้กระแสไฟวิ่งผ่านเล็กน้อยเพื่อให้วงจรของสวิตช์มันทำงานได้นี่เป็นการออกแบบของวิศวกรที่ทำสวิตช์ทูย่านะครับเขาคิดออกมาให้ประมาณนี้เพื่อให้วงจรตัวเนี้ยเขายังทำงานได้อยู่ก็เลยขายดีตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานกับคอนโดที่ไม่มีสาย N นะครับโอเคเสร็จแล้วคล่อม C เสร็จแล้วต้องคล่อม C ก่อนเปิดไฟนะถ้าไม่คล่อม C บางทีมันกระพริบรัวมันใช้ไม่ได้นะครับหลังจากนั้นก็เช็คสายไฟ C คล่อมแล้วต่อแล้วตัวนี้หลอดที่1ไฟวิ่งมานะครับไล่วงจรให้เสร็จแบบนี้เลยนะไฟออกมาจากหลอดไฟกลับเข้ามาโอเคสาย N แล้วสายที่2ต่อแล้วไฟวิ่งมาแล้วก็เข้าหลอดไฟหลอดที่2ไม่ต้องค่อม C นะครับ C ค่อมที่เดียวก็คือค่อมสายไฟที่ต่อจาก L1 นะครับสวิตช์ที่1มาแล้วก็ออกมาทางนี้โอเคกลับครบวงจรเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเปิดเบรกเกอร์ครับประมาณนี้สังเกตดูไฟมาถ้าคุณเคยเชื่อมต่อไว้แล้วเขาก็จะทำงานได้เลยแต่ถ้าเกิดยังไม่เชื่อมต่อก็จะมีไฟกระพริบรัวให้เชื่อมต่อผ่านมือถือนี่นะครับทำงานได้แล้วนี่คือการต่อสวิตช์ Wi-Fi แทนสวิตช์ปลั๊กแบ็กเดิมนะครับโดยการค่อม C ด้วยการค่อม C ต้องทำด้วยถึงแม้ว่าบางทีเราลืมแล้วมันใช้ได้แต่ต้องค่อมอยู่ดีนะครับคราวนี้เรามารีเซ็ตครับถ้าต้องการรีเซ็ตกรณีที่คุณเชื่อมต่อทิ้งเอาไว้แล้วต้องการจะเปลี่ยน Wi-Fi นะครับก็ให้กดปุ่มที่1ปุ่มนี้ที่อยู่ไกลตรงข้ามกับสัญลักษณ์ Wi-Fi กดค้างไว้นานๆนะครับจนไฟ Wi-Fi กระพริบรัวนะยังไม่ได้นะครับโอเคกดนานสักพักหนึ่งพอปล่อยมาเขาจะรีเซ็ตให้นะครับพอกระพริบรัวก็เหมือนกับว่าคุณเพิ่งซื้อมายังไม่เคยใช้งานนะครับให้เปิดแอป Smart Life ตัวนี้คือแอป Smart Life นะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักดีถ้าเกิดมีเชื่อมอยู่มีชื่อเดิมอยู่ไม่เป็นไรเราลบทิ้งครับหรือคุณจะเชื่อมต่อก็ได้นะเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อชื่อเดิมให้ดูนะครับว่าเขาจะเข้ามาเลยหรือเปล่าเราข้ามไปเลยกดข้างในบวกเลยครับมาแล้วนะครับเพิ่มเติมแบบนี้โดยไม่ต้องลบได้ไหมลองดูครับสังเกตที่ไฟกระพริบหยุดแล้วต้องดูว่าเขาจะดับไหมปกติจะรีบูตทีนึงนะครับนี่ไม่ดับนะเหมือนมีของเดิมอยู่แล้วนะครับโอเคก็สามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือได้แล้วถ้าต้องการที่จะตั้งเวลาก็ตั้งตรงนี้นะครับรุ่นใหม่ปี2024เนี่ยเขามีอินชิ่งมาให้เขาเอาฟังก์ชันอินชิ่งมาจากพวกเบเกอร์นะครับเบเกอร์เบสิกทูย่าเบเกอร์นะครับ
ส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของ Setting รุ่นนี้จะสามารถที่จะปิดแบ็คไลท์ได้พวกไฟสีน้ำเงินพวกนี้ครับต้องการความมืดต้องใช้รุ่นนี้แล้วก็ปิดนี่นะครับปิดไปแล้วถ้าเปิดจะมีสีแดงแต่ถ้าปิดไปก็มืดสนิทนะครับเอามาฝากประมาณนี้นะครับเป็นวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ผนังของเดิมที่เป็นสวิตช์บล็อกแบ็กกดเปิดปิดด้วยมือมาเป็นทูย่า Wi-Fi นะครับหรือจะเป็นโซนอฟก็ได้คอนเซปต์เดียวกันแต่โซนอฟเนี่ยจะต้องมีสาย N ให้เขาบริเวณที่ในท่อจะต้องมีสาย N มาด้วยก็คือมีทั้งหมด4เส้นนะครับของแบบนี้จะมีทั้งหมด4เส้นแต่ตอนนี้เขามี3เส้นก็คือไฟมา1เส้นนะครับไฟเข้า1แล้วก็พ่วงกันออกเป็น2นะครับสาย N ไม่มีก็เลยจะเป็นต้องใช้ทูย่าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วคุณก็แค่ปิดตอนปิดอย่าลืมนะครับสังเกตบากให้ดีนะถ้าเกิดคุณปิดสลับกันแล้วบากมาอยู่ด้านนี้มันจะงัดไม่ได้แกะไม่ได้จะยากมากงัดยากมากนะครับให้คุณดูดีๆตั้งสติเพิ่มเติมนิดนึงนะครับห้ามผิดพลาดตัวนี้ให้มันอยู่ตรงนี้แล้วตอนงัดออกเนี่ยมันจะง่ายนะครับผิดนิดเดียวโอ้งานเข้าเลยผมก็เคยผิดมาแล้วนะครับงัดยากมากๆก็เลยพยายามที่จะบอกพยายามที่จะแจ้งเสมอนะครับโอเคไม่เป็นไรไฟกระพริบนิดนึงเรียบร้อยนะครับใช้งานได้แค่นี้ถือว่าควบคุมได้ปกตินะครับผ่าน Wi-Fi ก็ได้ผ่าน Wi-Fi ก็เช่นเดียวกันนะครับโอเคก็มาประมาณนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับผมเอาวิธีการเปลี่ยนมาให้ทำดูง่ายๆเป็นวงจรทดสอบนะครับถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบหรือติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ